แต่อยากจะบอกว่าที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้อะไรไม่ได้เปิดไมค์อะไรไม่อะไรไม่อะไรเป็นอะไรกันก็ไม่ นี่มันก็กินกันซ้ำซ้อนกินกันซ้ำซ้อนวุ่นวายเลอะเทอะเต็มไปหมด ไม้พี่ลมพรที่มีเพลงแปลงที่ชื่อว่ามีแฟนเอาทนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองพอแล้วมึงหยุดร้องได้แล้วเยอะโอ้ยเยอะแยะกันตอนพี่ลงไปอยู่ห้องมอสคนพี่เปิดตัวเกสเข้ามือถือแล้วมาดูที่ห้องโอ้โหหน้าแชทมันแบบโอ้มันบิ้วกันมันโอ้โหมันเยอะมากเอาละครับน้องๆมาใครเป็นเงาเสียงใครเมื่อกี้ขอโทษทีนะครับที่เล่นกันไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเงาเสียงป๊อปแคลรี่บาร์ขึ้นมาครับป๊อปขึ้นมาครับป๊อปขึ้นมาหยิบขึ้นมาใครจะเป็นเงาเสียงใครครับหมวก1 ใบนะครับจากท้องนะครับเริ่มง่วงแล้วว่ะ ยังมีคนไปเม้นในเฟซเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเล่าให้ฟังหน่อยแม่งเอ้ยนี่ยังไม่จบอีกใครเงาเสียงอะไรเอาให้ครบ30คิวครับมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ MRX 1998นะครับเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะครับเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างนะครับอันนี้เรื่องจริงนะคนใช้ในชีวิตประจำวันและในเรื่องของโซเชียลเหมือนกันด้วยก็นะครับขอบคุณน้องเยสเอกด้วยนะครับนะฮะโซเชียลเนี่ยนะครับเวลามีข่าวมีอะไรมาเรื่องการทำอะไรนะครับนะเราก็จะเทแล้วก็จะพลึบไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องประเมินให้ดีนะครับว่าเฮ้ยสิ่งไหนมันจริงสิ่งไหนมันไม่จริงสิ่งไหนเราช่างใจสิ่งไหนเฮ้ยเข้ามาแบบนี้มันจะต้องนี่มันต้องมีแผนเพิ่มขึ้นมาแบบนี้คิดให้หลายซ้อนซับซ้อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการสอนของเรานะฮะนะเราต้องคิดกันให้ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องๆจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่กับโซเชียลมากไม่ได้นะครับเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันซับซ้อนมากนะครับบางทีสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะเป็นแผนมันอาจจะเป็นการตลาดของโซเชียลการอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องฟังให้ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องๆต้องเข้าใจกันให้ดีด้วยนะครับบางทีบางคนเขาตั้งใจปล่อยคลิปไปเพื่อเขาจะแป๊บเดียวเขาก็ดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะคลิปเล่าการคลิปอะไรเงี้ยก็ต้องคิดให้ดีอย่างพี่เนี่ยที่คิดหนังเรื่องอาบัติเนี่ยพี่ยังคิดเลยนะครับว่าเฮ้ยแม่งมันไม่ต้องลงทุนทำโฆษณาเลยนะเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาอาจจะไปคุยกับทางกรมศาสนาแล้วก็ทำท่าให้แบนไปแบนมาสุดท้ายเดี๋ยวแม่งก็ฉายได้เหมือนเดิมไม่ต้องทำการตลาดอะไรเลยไม่ต้องไปโฆษณาลงทีวีอะไรมากมายสุดท้ายคนแม่งก็รู้จักเยอะแยะกำไรดูอย่างพอวอลเกอร์สิครับเป็นไงล่ะถ้าพอวอลเกอร์ไม่ตายหนังฟาส7ไม่ดังนะพอวอลเกอร์แม่งยอมตายเสียดร.โอหักแล้วครับพี่ไม่ใช่โอหักหรอกเขาไม่มีคนเอานะครับแกอายุเยอะแล้วนะอายุเท่าพี่อานี่แหละครับดราม่าจบแล้วครับมาเงาเสียงนะฮะขาดไปอีกกี่คิวขาดได้แค่12คิวแค่นี้เหรอแกให้แกดราม่าไปเพราะว่าชีวิตแกพยายามให้ผู้หญิงเข้ามาหาแกมากนะครับเพราะว่าแล้วแกก็ตามผู้หญิงมาเยอะนะแกก็ไม่มีใครลงเอยกับแกเพราะว่าแกเวลาไปเจอใครเนี่ยแกก็ชอบเป้าหมายไม่ไว้พุ่งชนตลอดเลยนะครับนะแกแทนที่จะคุยก่อนอะไรก่อนก็โอ้โหโอบถูมันก็ใครจะไปอยู่ด้วยวะมันก็ตายพอดีเลยใช่ออกตัวไม่อย่างกระเสือจะไปกินเนื้ออย่างนั้นน่ะก็ต้องค่อยคุยกันโน่นนั่นโน่นนี่คุยเรื่องอนาคตการชอบพี่จริงไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยว่ากันไปดร.สายเงินใช่ประมาณนั้นแหละครับผมเงาเสียงนะฮะ12คนเองเหรอขอคนตั้งใจที่ขึ้นนะพี่เปิดคิวครับขอคนตั้งใจนะหมวก1 ใบจะเป็นของใครนะครับปิดคิวครับมาสวัสดีครับเซนโตะครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเงาเสียงใครครับป๊อปแคลอรี่บาบาครับมาลองของใหม่ด้วยครับอ้าว1 แหวนล้านคิวครับลงมาฮะลงมาครับสวัสดีครับน้องเชิฟครับสวัสดีครับลงไปอะไรไม่ต้องเอาเซนโตขึ้นมาเอาเซนโตขึ้นมาฮะคนส่งระวังตัวไว้ เอาจะเล่นกับพี่เหรอไอ้น้องกูอุตส่าห์ขึ้นได้ผมเต็มตัวถ้ามี1 แมวก็ไม่ต้องล้างนะพี่นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ต้องล้างหรอกเนาะไม่เป็นไรเนาะนอนเนาะนอนไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันดึกแล้วนะครับมาเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับมายังพูดอะไรไม่ออกครับแล้วร้องเพลงเลยแล้วกันเอาเลยครับไอโดมึงอยู่ไหนหามึงไม่เจอมึงปลดเองไม่ใช่เหรอไม่มีใครบอกให้มึงปลดนี่มึงบ้าป่ะพี่ผมขอไปคิวสุดท้ายก่อนนะครับเตรียมตัวแป๊บได้ครับได้ครับได้แล้ว มาโอเบโอโยฮะไม่อยู่นะครับมาเซนโตครับเดี๋ยวทำไมขึ้นไปอย่างนั้นนะไม่ตวัดคิวไงไม่เป็นไรครับมาครับครับป๊อปแคลอรี่บาร์เพลงอะไรครับครับระหว่างที่รอเขาครับแต่ต้องตัดไปร้องท่อนหลักนะเพราะท่อนแรกคีย์มันต่ำมันเป็นของอีกคนโอเคนะครับครับเชิญรับฟังได้ครับครับคนที่รอเธอคงอีกไม่ช้าก็ไม่อยู่ข้างเธอคนที่รอเธอมีเวลาเหลือแค่ไม่นานก็ต้องไปน้ำตาที่ลิ้นไหลมีแค่เขาที่จะหยุดมันไว้โหวตครับชั่วโมงที่อ่อนไหวมีแค่เขาที่ใจเธอต้องการว่าที่รอเขาให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหมไว้ว่าเธอต้องการอะไร2.96 ขอบคุณเซนโตด้วยนะครับครับเดี๋ยวครับไม่ต้องห่วงแล้ววันนี้ไม่ต้องแจกแล้วว่าเสียเวลาไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปแจกผมจะบอกว่าถึงอัดแต่มันเป็นเสียงผมจริงครับมาโฆษณาสตูดิโอหน่อยนึงนะโอเคนะครับไปแล้วครับครับโอเคครับขอบคุณครับสกายเสียงเหมือนใครฮะขออีก3 คิวได้ไหมพี่ยังไม่ได้เตรียมเพลงได้ครับเดี๋ยวคิวสุดท้ายเลยก็ได้คิวสุดท้ายครับมาฮะปราบเพชรครับฮัลโหลครับเราเห็นผมว่าเหรอดาจิมครับผมรู้จักเปล่าดาจิมแบบไทยครับดาจิมนี่เสียงเหมือนดาจิมแน่นอนเลยไปประกวดที่ไหนร้องแรปก็มีแต่ทำเสียงเหมือนดาจิมฟังให้ดีครับคนนี้แชมป์แห่งประเทศไทยเงาเสียงดาจิมครับเชิญรับฟังผมย่อเคยฟังเปล่า04นะเช้านี้เร่งราวเมื่อ8 โมงเช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตและตอนนี้เพิ่งกลับความจริงไม่อยากกลับยังอยากอยู่ต่อครับแต่ที่ต้องกลับเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆเมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ผับหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชรผมโชว์เสร็จตี 1:30ด้วยความเหนื่อยล้าและกลิ่นตัวเหม็นหึ่งรีบบึ่งรถกลับจะมาอาบน้ำที่โรงแรมแห่งนี้ค่อนข้างเก่าแก่อยู่ไม่ห่างจากวัดล้างและงมด้วยเสียงตุ๊กแกน่าจะเก่ากว่า10 ปีขาดคนดูแลแต่ที่แน่ๆของทุกอย่างเก่าเหลือเกินเดินอยู่ในโรงแรมด้วยความหดหู่เงียบสงัดและวันเวงทำให้ขนนำเป็นที่1ครับผม 3.10 ครับ
มาริโอฮะ สวัสดีครับเปียครับ โอ้โหเสียงหล่อมากครับลีโอทำไมเสียงหล่อขนาดนี้ฮะ วันนี้มาเป็นเงาเสียงพี่เปิ้งครับผม อ๋อพี่ป้างต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ อ๋อเหมือนหนาวยังไงไม่รู้อะพี่ป้างลองดูครับพี่ป้างครับอ๋อเย็นมาก ได้ครับ รถบ้างสิครับ มาครับ เดี๋ยวขอเสียงวัยรุ่นหน่อยนะเว้ยแปลกใจพอแท้เกินไปหรือเปล่าอึดอัดจะตายแล้วเราได้แต่เฝ้ามองเธอมันนั่งละเมออย่างนี้ดังคนไม่มีน้ำยาอยากบอกกับเธอก็ไม่กล้าที่แอบรักเธอมามันใช้เวลานานไปแล้วยังไงวันนี้ต้องบอกให้เธอรู้สักทีเธอยังรอชาตินี้ไม่มีทางแค่พูดไปคงจะไม่ถึงตายหรอกมาให้มันรู้ว่าเธอไม่เอาให้มันรู้ว่าเธอไม่โสดให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ โอ้โห4.34 ใจก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า สุดยอดครับซ้อมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขึ้นใหม่พรุ่งนี้มาขึ้นใหม่ ได้ครับครับผมครับขอบคุณครับ เหรอ เหรอ เสียงครับขอบบูครับ เงาเสียงปูครับผม อ๋อปูพงศิษฐ์คัมภีร์ ปูยิ่งรักษณ์นี่เลยครับ ไม่เอาเอาเสียงนักร้อง วันนี้จะมาเป็นเงาเสียงใครครับ ปูพงศิษฐ์ครับผม อ๋อปูพงศิษฐ์มาในผลงานเพลงอะไรครับ นักศึกษา อ๋อนักศึกษามา ทุกวัน เห็นเขารีบออกไป แต่งตัวทันสมัย ขับรถซิ่งเทวดาฟ้าดิบกุกกิกดุกดิกสดิ้งมาเต็มคัน ชาวบ้านยืนมอง แล้วอดใจไม่ไหว เอ่ยถามขึ้นกันได้ไอ้หนุ่มเอ้ยมึงเป็นใครกูเป็นนักดูดมานักล่ากัญชาไฟฝันขึ้นเป็นเอเย่นแล้วยังไงกูจะรวยนาทีวะยาบ้ากูจะมาฆ่ายาเมื่อแนวโจรำพึงรำพันน้อยใจวาสนาไม่มีพลอยดูดมานาคตสั่นไหวตับกันคนยังฝันหวานเกินไปน้อยอกน้อยใจไม่ได้พลอยดูดมาเข้าตึกเข้าบาร์ยังดึกดับกันไปแช่จะเป็นยังไงไม่ใช่เรื่องนักศึกษามึงเป็นใครกูเป็นนักดูดมานักล่ากัญชาไฟฟันขึ้นเป็นเอ ไปตำรวจเอามันเข้าคุกด้วยครับผมนะฮะแม่สวัสดีครับนี่มาสวัสดีครับกันยนต์วาครับวันนี้จะเป็นเงาเสียงใครครับเป็นเงาเสียงพี่ป้างในเพลงที่ผม
มันจะโอเคไหมวะพี่ อะไรนะ เป็นเงาเสียงพี่ป้างเพลง G26 มันโอเคไหมวะ ไม่โอเคที26ก็ที26ไปเลย นั่นไงตอนวิ่งเบ้าไง เอาวิ่งเอาลองดูครับ เราไม่เอาแล้วเอาเนี่ยเอาเสียงไบอันนี่แหละ อ่ะ เฮ้ยสวัสดีทุกท่านอย่างวันนี้เอาท่าในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ใช้ให้เป็นท่ากำลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้ง7เบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปครวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเฮ้ยสแกนปรี๊ดนะสุดยอดเลย เจ็บขาอยากจะเต้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าแท็กซี่ยืนแขนออกมากันเร็วนั้นก็โบสะบัดแขนโบซ้ายโบขวาโบลาเฮ้ยท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับต่อรีดบิดเดี๋ยวต้องบิดซ้ายบิดขวาบิดลาขอบคุณครับเสียดายแบบเมื่อกี้กำลังเล่นมุกฮาๆอยู่แล้วแม่งไม่น่าเอาย่ามาให้พวกเรากินเลยแม่งมีความรู้สึกแบบอารมณ์แม่งมันเว้งไปอีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะมาเชตโต้ฮะมาครับ อยู่บ่อยู่ไหมครับไม่อยู่นะฮะลุง วันนี้จ้า สวัสดีครับโอ๊ตวันนี้จะเป็นเงาเสียงคุณยายแน่นอนชัดเจนนั่นแหละครับ ย้ายจ้า เอายายวันนี้มายายคุณยายสิมาห้องเพลงอย่างครับเพลง มาร้องเพลงใช่ว่าที่บอสชิมกันจ้า อ๋อเวอร์ชั่นคุณยาย จ้า ลองดูครับคุณยายปกติเคี้ยวหมากไหมครับ เที่ยวจ้า คุณยายเป็นคนจังหวัดอะไรครับ วันนี้จ้าเกี่ยวยาจ้า ปกติเคี้ยวหมากแต่วันนี้คุณยายเคี้ยวหญ้าอร่อยไหมครับคุณยายมีติดตามซอกฟันไหม อร่อยจ้าเต็มเลยจ้า เรื่อยๆเราจะได้รักกันมากขึ้นคุณยายครับใส่วาซิโบทีมกันเวอร์ชันคุณยายครับครับผมครับ ขันมาที่โดนแล้วพอไม่มีแววเปลี่ยนแปลงไปจังจะได้มีจะกี่ไงแล้วจังได้ที่ว่าเป็นรายดับนี่ก็เสียงห่างแล้วดาวที่ห่างแล้วจะไปแล้วนี่จะรถมาใจจะว่าพอเฮียไปกันบ่ได้เอาพร้อมกันจ้าไปว่าที่บ่ชิมกันใจว่าที่เวียดเป็นพี่น้องกันใจว่าจะใจทุกอย่างใจว่าจะกินยาคุมใจว่าที่บ่ชิมกันใจว่าที่พี่กันไม่ไปใจว่าที่แบ่งใจว่าที่พี่แค่ สปีดเร็วกว่านี้ได้ไหมครับคุณยายฮะยายนี่แหละฮะเอาเร็วกว่านี้ได้ไหมครับได้ครับผมลุงยาวๆแล้วลูกเสียใจตัวใหญ่มาคิดไปนี่แน่ได้ที่เราท้อไม่ต้องยอมจะเป็นอีกทีเด้อได้ไหมคนที่ลืมสัญญาใจว่าที่บอชิมกันใจว่าจะมีกันและกันใจว่าที่อยากแบ่งกันใจว่าที่มีกันตลอดไปใจว่าที่บอชิมกันใจว่าที่มีกันได้ไปใจว่าที่บอแบ่งใจว่าที่มีแกเอาโชว์
ไงวะชิบหายพร้อมกันจ้าใจวันที่บอจิมจ้าใจวันที่มีกันแต่กันใจวันที่อักแปงกันใจวันที่มีกันตลอดบางทีใจวันที่บอจิมกันใจวันที่มีกันเป็นใบใจวันที่บอแปงใจใจวันที่พี่แกเอาโอ้โอ้ใจวันที่บอจิมกัน ยายครับมึงพีคมากเลยนะยายลองท่อนตั้งแต่ท่อนฮุกมาใหม่ดูดิสุดยอดมากอยากฟังอีกรอบมาเลยอ่ะใจวันที่บอจิมกันใจวันที่มีกันแต่กันใจวันที่อักแปงกันใจวันที่มีกันตลอดไปใจวันที่บอจิมกันใจวันที่มีกันได้ไปใจวันที่บอแบ่งใจใจวันที่มีแกเอา เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเดี๋ยวคุณยายฮะเหมือนคุณยายออกเสียงผิดย้อนกลับไปใหม่ออกเสียงผิดนะเมื่อกี้คำหนึ่งอ่ะลองเอากลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่ท่อนฮุกกับท่อนฮุกเอาใหม่ครับเอาทุกท่อนฮุกครับท่อนฮุกเลยไอ้วันที่มาถิ่มกันไอ้วันที่มีกันเนี่ยจ้าอ้าวร้องไปดิสักครู่ครับผมถิ่มกันไอ้วันที่มีกันได้กันไอ้วันที่เอาแบ่งกันไอ้วันที่มีกันตลอดไปไอ้วันที่บอถิ่มกันไอ้วันที่มีกันได้ไปไอ้วันที่บอแบ่งกันคุณยายครับคุณยายฮะท่อนฮุกแล้วคุณยายปรับสปีดให้เร็วกว่านี้ได้ปะอ๋อจ้าลองดูท่อนฮุกมาใจวันที่มาถิ่มกันใจวันที่มีกันได้กันใจวันที่บอแบ่งกันใจวันที่มีกันตลอดไปใจวันที่บอถิ่มกันใจวันที่มีกันได้ไปใจวันที่บอแบ่งใจใจวันที่มีแกเฮาเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวเหมือนมันร้องเพี้ยนอ่ะกลับไปร้องใหม่ได้ไหมขอแบบชัดๆเลยอีกรอบหนึ่งเลยชัดๆเลยท่อนฮุกเนี่ยครับมาขออีกรอบครับดังๆดิคุณยายเสียงเบาไปนะดังๆเลยครับเสียงเบาไปใช่ไหมครับผมมาใจวันที่มาดิมกันใจวันที่มีกันอ้าวเพลงดับเดี๋ยวเร็วใจกันใจผ่านดิเต้นที่ยายน่าจะบอกว่าเต็มลมตายไม่ต้องขี้พี่อะไรหรอกแกล้งมันโอเคเพลงที่จะร้องลืมบทโทษเพลงเราจะร้องเพลงอะไรครับให้เพลงไกลแค่ไหนคือใกล้มาครับพยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉันพยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเหมือนดนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอยังคงคิดและหวังจะเอารักแท้นี้ไปให้เหมือนไปหมดแต่ทำไมเดินมาเดินนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไมมองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไปอยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไรอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกลบอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียดมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรดให้หาบอกกับใจรู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าแค่เท่านั้นว่าโอ้ยเป็นเดี๋ยวยอมแพ้ครับโอเคครับขอบคุณนะครับมาอาร์เซนอลครับเหมือนพี่จะรีบลงยังไงไม่รู้นะฮะอาร์เซนอลฮะ
วันนี้พีคแล้วแหละให้ทำให้ทุกคนได้กินหญ้าก็โอเคแล้วล่ะครับ มีความสุขสบายอาร์เซนอลอยู่ไหมครับ น่าจะไม่อยู่น่าจะปืนแตกอยู่นะครับเอ้าโทษมาน้องแบงค์ฟินเวอร์ครับ ขอโทษที่ฉันบอกเธอว่ารักซ้ำๆเธอว่าไม่ต้องตอบและยังไม่ต้องการ ยิ้มไรยิ้มไรกูถามยิ้มไร ไม่ยิ้มก็ได้มาครับ เมื่อไหร่จะมาส่งแก๊สเพราะกูรอนานแล้วนะพี่อ่าน เดี๋ยวไปส่งอ่ะน้องซึบครับ สวัสดีครับ ครับมาฮะ ไม่ น้อง ดัง เสียงใคร ปะ ค ครั รับ บ พอดีแล้วครับ วันนี้ ผมแจ๋วเลยครับ วันนี้มันเอาเสียงมันเป็นเพลงประกอบละครครับพี่ เอาเพลงประกอบละครเรื่อง ภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่อง เพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอครับ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ครับ มาเลยครับ ได้ยินเสียงดนตรีพี่ลองเปิดนะ นั่นไม่ได้ยินครับ ได้ไหมครับ ไม่เห็นเลยครับ ไม่ได้ยิ ไม่เห็นไม่ใช่ แป๊บนึง ไม่ได้ยินครับ อ๋อ กูเป็น แป๊บ อะไร นึง วะกูพูดได้ไงว่าไม่เห็นวะ เสียงจะสะท้อนนะครับพี่ ไม่เป็นพี่ไม่พูดเอาพี่ไม่พูด ได้ยินยังครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินครับ โอเคนะ พอดีนะครับพี่ ครับ นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญโดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็นฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมันหากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากบอกรักเกิดไม่บอกกันจุงพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวันโดยที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจุงเพื่อร่ำราความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะบอกเธอหากันไม่รู้จักเธอ เป็นสุดยอดนะครับน้องซึบครับน้องซึบซึบปิดซึบฮะไปเรียนร้องเพลงมาหรือเปล่าครับ ไม่ครับผม แต่ร้องได้จังเป๊ะมากเลยนะครับไปฝึกมาจากไหนฮะมันมีท่อนฮุกอะเหมือนเราเป็นนินจาแม่งหายตัวได้อะข้ามไปฟื้นไปอีกท่อนหนึ่งเลยอะแม่งสุดยอดมากที่เป็นมีวิชาไม่มีพวกอะไรเงี้ย ผมจะลงผมมีเพลงหนึ่งอยากให้พี่ฟังมากเลยครับ ทำไมเราเสียงโลขนาดนี้ เขาพูดว่าเสียง จริงเหรออายุเท่าไหร่ครับ เล่นเกมอะไร จริงเหรออายุเท่าไหร่ พี่15 อะไรนะ 15 ผมก็นึกว่า35โอเคครับ เวลาพี่ร้องเพลงพี่ไม่กล้าร้องท่อนฮุกนะรู้ไหมครับว่าทำไม ทำไมอ่ะ กลัวเจ็บท้องนั่นไงจุดอีกแล้วคนละฮุกโทษทีเดี๋ยวนักมวยเก่าไงนั่นมันหมัดฮุกขอบคุณนะครับ ฟัง ซึบครับ เพลงนี้แหละครับ ฟังเพลงแป๊บนึง ฟัง เพลงนี้นะครับพี่ฝากถึงนะครับ จากใจผมเพลงนี้จริง เปิดเลยครับไปมันลงให้กายกินยากครับ แม่เอาละครับมาน้องสกายครับกายครับรอนานไหมครับรอนานไหมครับรอนานวันนี้จะเป็นน้องเสียงใครครับ เป็นพี่ปูของสิทธิ์คัมภีร์ครับ เป็นพี่ปูภูสิทธิ์พีมันได้บงการเพลงอะไรครับ
ผีโรงเย็นครับ อ๋อผีโรงเย็น เอาเลยนะฮะ ผีโรงเย็นใช่ไหมครับผม ครับ ผีโรงเย็นนี้เป็นอัลบั้มที่เท่าไหร่ครับ ไม่ทราบฮะ อ๋อไม่ทราบแต่ทำไมถึงชื่นชอบพี่ปูมากเลยครับ ผมชอบเขาชอบมานานแล้วชอบในเงาเสียงเขาแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เป็นตัวพี่ปูความเป็นตำนานนะ พี่ชอบ ลองหรือยัง เพลงของพี่ปูพี่ชอบเพลงของพี่ปูมากโดยเฉพาะ ครับ เพลงนี้อะไรนะ ฉันยอมรับผิด ทุกคำกล่าวหาที่ฉันนั้นทิ้งเธอไป คนละปูฮะคนละปูฮะ อ๋อก็นึกว่าจะไม่แก้ นึกว่าจะไม่ใกล้อ๋อนั่นปูแบ็คเฮด เดี๋ยวเสียงเปลี่ยนนะ ชอบผลงานที่ผ่านมามากเลยนะครับ โดยเฉพาะจำนำข้าว ครับผมเอาอ นั่ ย่าน ง ปูยิ่งแล้วชอบการดูดวงของพี่แกมาก อันนี้ปูโลกเดียวฮะ อ๋อ นึกว่าปูเบี้ยวโลก นึกว่าปูเลี้ยวโปก ปูเลี้ยวโปก โลกเปรี้ยวเอ้ยไม่เข้ากัน เอาอย่างฮะ นะครับ เดี๋ยวเสียงเปลี่ยน ยิ่งปูนี้ยิ่งชอบเลยครับ มีนิทานนมทานกาเล เอาปูหน้าคาเกะตัวใหญ่ไม่มีไปแล้วหมดแล้วเสียงที่กูเตรียมมา เนี่ยกูจริงๆอ่ะโคตรอยากให้อยู่ด้วยกันนะแต่ว่าไม่ไหวไงกูสงสารข้าป่าเบอร์กูเห็นแล้วน่ากลัว จริงๆอ้าวนะพร้อมนะครับ พร้อมนะ เป็นเพลงของพี่ปูใช่ไหมครับ ครับผม อะไรนะ อะไรนะ ผีโรงเย็น เอาหมดเวลาแล้วเหรอครับ เดี๋ยว อาหมด เดี๋ยว วลา เดี๋ยว แล้วครับ เดี๋ยวขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะตีหนึ่งเลยมา2 นาทีใช่ไหม อ่ะรอเล่นมาคนนี้เขาร้องเพราะน้องสกายร้องเพราะมาเลยครับ โอเคฮะกูนึกว่ากูจะวอร์มเสียงเพื่ออะไรตอนแรก มา ครอบครัวของผม มีบ้านพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายเป็ อันนี้คอร์ดอะไรอันนี้เราเล่นคอร์ดอะไรฮะเดี๋ยวเราเล่นคอร์ดเลย คอร์ดดีครับ อันนี้เป็นเกรินก่อนนี่ คอร์ดดีอ่ะอันนี้คอร์ดดีเสียงฟังชัด แต่ถ้านี่อันนี้คอร์ดไม่ดีเนี่ยอันนี้จะฟังไม่ชัด ครับเป็นโรงเก็บศพในโรงพยาบาล คนแถวนั้นเรียกโรงเก็บศพว่าโรงเย็น เพราะฉะนั้นเด็กในโรงพยาบาล เพื่อนๆจะเรียกว่าผีโรงเย็น ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาตอนเรียนหนังสืออยู่ชั้นป .6 เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่าง แบบเด็กๆ ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาชื่อเพลงผีโรงเย็น เดี๋ยวพี่ปูครับ ครับ พี่ปูครับมึงจะพูดนานไหมครับผมจะพูดอีกนานเขารอฟังอยู่ครับ ขอบคุณดีเคมอนนี่ด้วยฮะเอาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ขอโทษทีที่ขัดนะครับขอโทษที เริ่ม นะครับ เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับอยู่ ครับผม โรงพยาบาลนั้นแสน เอาว่าต้องพูดก่อนที่เพลงอ่ะเอาไปครับ มีคอร์ดดีแล้วมีคอร์ดอะไรอีกนะมีคอร์ดอะไรอีกนะครับ คอร์ดดีอย่างเดียวครับคอร์ดดีอย่างเดียวคอร์ดดีอย่างเดียว บ้า จ เพลงนี้ไม่ดีอย่างเดียวดิไม่แล้วเวลา มี D F minor B minor แล้วก็ D อ่า F โอเค minor B minor ครับ อ่าโอ เปิด เคครับ เปิดเน็ตสิครับ บ้านไม่มีเน็ตนะฮะ เอาละฮะ ไปครับ ครอบครัวของผม มีบ้านพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนองคาย เป็นบ้านพักคนงาน เดี๋ยวไปทำอะไรที่หนองคายครับ ไปเป็นคือปูเนี่ยมีบ้านอยู่ที่หนองคาย เป็นคนหนองคาย อ๋อเป็นบ้านพักอยู่ที่หนองคาย ใช่ อ๋อพักอะไรครับพักไหนครับเป็น พรรค รัฐบาลหรือฝ่ายค้าน เป็นอย่าเล่นเลยฮะ เดี๋ยวลบ 2 อ๋อโอเคโอเคครับเอาใหม่นะฮะ ครับ ครอบครัวของผมมีบ้านพักอยู่ใน ขอบคุณ MC King ด้วยนะครับสลับมือตบตับอีก3ตับด้วยนะครับ ในจังหวัดหนองคาย เป็นบ้านพักคนงานอยู่ติดๆ มันไม่ค่อยได้ยินเลยครับพี่ปูดังๆได้ไหมฮะเสียงมันกลัวเมียได้ยินนะฮะดังๆหน่อยครับมา ฮัลโหลได้ยินนะครับ ชัดเจนครับ โอเคครับ ฮัลโหลครับฮัลโหล ลองฮัลโหลครับ เอาที่พี่สบายใจเลย ครับแม่อ๋อพรุ่งนี้อ๋อวันนี้ยังไม่ไปครับแม่ครับโอเคครับ ฮัลโหลครับ โอเคแม่ครับสบายใจแล้วครับแม่ต่อน้องๆจะฟังเพลงอยู่ครับ ขัดกูตลอดเลยเอาอย่างฮะเริ่มร้องยังฮะเริ่มร้องยัง แหมบอกว่าขาดคนนั้นไม่ใช่ฝอยขัดหม้อจะได้ขัดไหนไปเลยครับฮะ เอาใหม่นะฮะเกินใหม่ร้องเลยไหมฮะ
เกินครับเกินก่อน โอเคครับ ครับผมครับ โรงเรียนของผมมีบ้านพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย เป็นบ้านพักคนงานอยู่ติดกับโรงเก็บศพในโรงพยาบาล เดี๋ยวโรงเก็บศพไปอยู่ในโรงพยาบาลได้ไง ไม่ก็อยู่ตามขายพวกสุริยาหีบศพอะไรพวกนี้จะไปอยู่ทำไมในโรงพยาบาล ก่อนคือเขาต้องยกไปครับ ยกไปไว้ในห้องเก็บศพเพื่อจะเอาศพเนี่ย อ๋อ เข้าไปข้างใน ห้องดับจิต ใช่ห้องดับจิต อ๋อเป็นห้องดับจิตครับมา ครอบครัวของผม เดี๋ยวจิต ครับ จิตไฟไหม้เหรอฮะ หรือยังไงทำไมไม่เรียกรถดับเพลิงแล้วทำไม ไม่ใช่จิตที่เป็นคนนะเป็นห้อง อ๋อ เป็นห้องนะ อ๋อเป็นห้องนึกว่าจิตไฟไหม้เลยต้องไปดับจิตกันเราก็ไม่เข้าใจกันที่เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจเลยต้องถามนะครับอย่าว่าพี่ ครับ เนาะ ผมครับ ครับ ครับครอบครัวของผมมีบ้านพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย เป็นบ้านพักคนงานอยู่ติดกับโรงเก็บศพในโรงพยาบาล คนแถวนั้นเรียกโรงเก็บศพว่าโรงเย็น เดี๋ยว เพราะฉะนั้น โรงเก็บศพนี่คือโรงเย็น อะไรนะ โรง ย่า เย็นคือต้องเอา ผมต้องขึ้น ไม่ ข้าง ต้ บ อง นเหรอโอเคครับโอเคไม่ต้องด่าผมไม่ต้องด่าผมโอเคไปพี่ไปย่าตามแล้ว ฟังร้องเลยโทษ ไม่พรุ่งนี้ไปเรียนเช้าไงไม่งั้นจะเล่นต่อหรอกไว้วันหน้าพี่ มา ดูลักษณะท่าทางย่าน่าจะไม่ห่วงนะครอบครัวก็น่าจะไม่ควรจะห่วงเรานะเอาไปครับ โอเคครับ อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเข็น เดี๋ยวสกายครับ ครับ รู้ว่ามันเข็นรู้ว่ามันยากเข็นแล้วไปเข็นทำไมไปถามจริงๆแต่ไปเข็นอะไรทำที่นั่นทำงานเกี่ยวกับเข็นผู้ป่วย อ๋อใช่ครับเป็นบุรุษพ อ๋อย าบาล เป็นคนเข็นผู้ป่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลเสร็จ ครับ แล้วเข็นครับ ครับผมครับอยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเข็นไม่มีใครเห็นใจพวกเรา อยู่ยังคนที่ไร้ญาติขาดมิตร อันนี้ครับเดี๋ยว ไม่ อันนี้มิตรนี่คือมิตรภาพหรือมิจฉาชีพครับ เป็นมิตรสหายแบบไม่มีเพื่อนเลย อ๋อเป็นมิตรสหายคือไม่มีเพื่อนอยู่อย่างคนไร้ญาติขาดมิตรเหมือนแบบอยู่คนเดียวไป ใช่ ครับ ผมครับ ฮะ อยู่อย่างคนที่ไร้ญาติขาด เดี๋ยวมีคนถามว่ามิตรผลน้ำตาลไหมครับพี่หรือมิตรชัยเบญชามิตรชัยเบญชาตายไปแล้วนะครับ ใช่ มิตรลูได้เจอมิตรลำอยู่อย่างคนไร้ญาติขาดไปครับ มิตรเราเลยไม่คิดจะรักใครด้วยไม่มีใครเข้าใจเราชอบมองเราในเกียไม่ดีชอบเหยียดยามพวกเรายิ่งนักเศร้าใจสิ้นดีเอาช่วยปูร้องด้วยฮะ เคยหลงรักสาวไหมครับเคยเว้ย เคยเว้ย เคย เคย หลงรักสาวสักคน 2 คน 3 คน 4 คน 5 คน เขาไม่สนใจเรา เอาเรา ชีวิตจำต้องเศร้า จะไปเศร้าทำไมวะ ก็เพราะเราเป็นผีโรงเย็น สรุปคือ ครับ เป็นผีขึ้นมาร้องเพลงจากห้องดับจิต แล้วไปหลงรักสาวที่เป็นผู้ป่วยถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่เป็นเด็กที่โดนเพื่อนล้อเป็นเด็กที่โดนเพื่อนล้อ เพื่อนร้องแล้วไปเป็นผีโรงเย็นได้ยังไงอะ เพื่อนล้อเป็นผีโรงเย็นนะเพราะว่าบ้านเนี่ยจะอยู่กับใช่อยู่กับโรงพยาบาลครับผมเดี๋ยวเหลืออีกท่อนหนึงขอ เหลืออีกท่อนหนึ่ง ได้ไหมนะฮะลงกินยาสักอันไม่เอาใหม่ลงกินยาข้างทางลงกินยาข้างทางไม่สนใจเราแม่นั่งจับชีวิตจำโง่เงา
เหงาฮะเพราะเราเป็นควาย191แดนยาทั้งห้องขอบคุณครับ เจอแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เท่าไหร่ครับพี่เมื่อกี้อยากรู้คะแนนด้วย โอเคเมื่อกี้คะแนน4 จุดกว่าๆนะครับ4 จุดกว่าๆนะครับเจอแล้วนะครับ ขอบคุณครับลงนะครับพี่ฝันดีฮะ ขอบคุณครับ ครับผม โอเคนะครับฝันดีนะครับก็หยอกเล่นหยอกน้องนิดอะไรเงี้ยน้องก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับเราตลอดนะครับก็โอเคนะครับโอเคนะฮะก็ไปแล้วครับน้องๆครับเยอะสุด 4.4 กว่าไม่ใช่นะครับควาย191นี้แดกยากทั้งห้องคืออะไรดีแล้วครับนะที่เราไม่รู้ถ้าเรารู้เนี่ยมันก็วันนี้คะแนนโหวตก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเก็บแรงไว้พรุ่งนี้โอเคป่ะฮะพี่ชูนครับพี่ชูนอยู่ไหมพี่ชูนอยู่ไหมครับพี่ชูนครับแป๊บครับโอเคได้ครับแป๊บ เมื่อกี้เป็นเพลงที่ชอบมากนะครับนะฮะเป็นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์หัวแดงก็มาเอาไม้แป๊บไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะกดวีแล้วพี่ชูนเปิดกล้องเดี๋ยวรอพี่ชูนก่อนนะครับรอพี่ชูนก่อนนะครับพี่ชูนครับมาหรือยังครับเดี๋ยวให้พี่ชูนร้องอีก1 เพลงนะครับก็เดี๋ยวกล่อมเกลาทุกคนเดี๋ยวก็พี่ตบท้ายแล้วก็นอนเลยนะครับ พี่ชูนนี่ก็ถือว่าเป็นตำนานการกินหญ้าครั้งแรกๆของวัฏจักรเลยนะฮะนี่ก็คือการเป็นตำนานนะครับพี่ชูนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีขอเสียงต้อนรับให้กับพี่ชูนวริชแลมหน่อย โดยเร็ว แม่สุ เมื่อ ดย กี้ อด พี่ มากค อา รับพี่ พูด ชูน ว่า ค ไง รับ ครับผมกินหญ้าอะไรครับผม เมื่อกี้เขามีกระบวนการกินหญ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะพี่ชูนมาไม่ทันใช่ไหมครับหรือว่ามาทัน ครับผมใช่ครับผมมาช้าไปนิดนึงครับผม มานี่1 เพลงครับเพลงของพี่ตูนครับ วันนี้กีตาร์ไม่อยู่ครับผมก็ เอากีตาร์ไม่อยู่กีตาร์ไปไหนครับ ไม่ดีวะเนี่ย ต้องอธิบายดีว่ากีตาร์ไปไหน กีตาร์ให้ยอดครับผมพอดี ให้ยอดไปใช้เล่น ใช่ครับผม มีคนบอกว่าขายแดกครับหนักกว่าจำนำอีกนะครับคุณช่วงนี้พี่ตูนก็ไม่ค่อยจะมีงานนะครับพี่ตูนใช่ไหมฮะช่วงนี้งานเป็นไงบ้างครับ ช่วง พี่ตู นี้ นครับ 150ก็น้อยลงไปทุกทีครับผมก็พอดีว่าช่วงนั้นคือที่ไม่ค่อยมีงานก็เพราะว่าร้องเพลงความเชื่อครับผมก็คนก็ตีกันบ่อยครับผม ความเชื่อนะไม่ใช่ความเชื่อนะครับพี่ตูน ขอโทษครับผม พี่ตูนสบายดีนะครับ สบายดีครับผม กับผมถามพี่อาร์สิครับว่าสบายดีไหม แล้วพี่อาสบายดีไหมครับผม ไม่สบายจะมานั่งจัดรายการให้พวกมึงดูเหรอครับรู้สึกว่าจะมีสาวนะครับพี่จูนแป๊บหนึ่งครับพี่จูนสวัสดีครับน้องออยฮัลโหลครับน้องออยไม่อยู่ไม่เป็นไรครับพี่ชูนไม่มีเพลงนะครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณพี่ชูนด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับพี่จูนไปแล้วครับน้องๆครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกๆความรู้สึกขอบคุณทุกๆความหมายด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปกับเพลงนี้น้องๆคนไหนเคยฟังเพลงนี้บ้างใครเคยฟังเพลงนี้บ้างของพี่บอยนะฮะพีซเมเกอร์ตอนที่ยังไม่เป็นพีซเมเกอร์นะครับตอนที่อยู่กับพี่บอยนะครับนะฮะพี่บอยโกศิยพงศ์ครับถึงแม้อะไรจะเปลี่ยนไปไม่เป็นไรนะครับคำว่าเพื่อนของเราและคำว่ามิตรภาพที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับนะฮะคือพี่คือน้องรักษามันไว้ให้ดีครับวันเวลาดีๆเหล่านั้นเธอยังคงจำมันได้ไหม
ให้ทุกคนพิมพ์สีหน่อย วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกันว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้นอยากจะมีเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้เฮ้ยพี่ลงไม่ไหวเลยพี่เจ็บหน้าอกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลงก่อนนะพี่มอสลากยุทธด้วยครับ